จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งประเทศบ้านเกิดของเราจะไม่มีผืนดินให้เหยียบย่ำอีกต่อไปนี่คือเรื่องราวของตูวาลูประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กในมหาสมุทรแปซิฟิกที่กำลังเผชิญกับนาฬิกาทรายแห่งประวัติศาสตร์ที่ใกล้จะหมดลงท่ามกลางการคาดการณ์ที่น่าตกใจว่าผืนดินแห่งนี้อาจไม่สามารถอยู่อาศัยได้ภายในกลางศตวรรษนี้เนื่องจากระดับน้ำทะเลที่พุ่งสูงขึ้นคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปร่วมติดตามการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของชาวเกาะผู้ที่มีความผูกพันทางจิตวิญญาณกับผืนดินและท้องทะเลอย่างลึกซึ้งและการต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อยืนยันว่าความเป็นรัฐจะไม่มีวันสูญสิ้นแม้แผ่นดินจะจมอยู่ใต้ผืนน้ำก็ตามโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับตูวาลูประเทศหมู่เกาะ9แห่งในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้มีพื้นที่รวมเพียง26ตารางกิโลเมตรโดยจุดสูงสุดอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียง 4.5 เมตรความเตี้ยของภูมิประเทศทำให้ไม่มีพื้นที่สูงให้หลบภัยและในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีน้ำทะเลจะซึมผ่านดินขึ้นมาท่วมขังรุกรานชั้นน้ำจืดและทำลายพืชผลหลักอย่างสาเกกล้วยและมะพร้าวส่งผลให้ตูวาลูต้องนำเข้าอาหารและสินค้ากว่า 70% จากต่างประเทศโดยเฉพาะข้าวสารและเนื้อสัตว์แช่แข็งเกาะแห่งนี้มีประชากรประมาณ 11,000 ถึง 11,400 คนโดยมากกว่าครึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะฟูนาฟูตีซึ่งเป็นเมืองหลวงที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียง132นายทั่วประเทศรายงานระบุว่าคดีอาชญากรรมที่โดดเด่นครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในปี 2015 ซึ่งเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนที่นอนหลับอยู่บนรันเวย์สนามบินตูวาลูได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ไปท่องเที่ยวน้อยที่สุดในโลกเนื่องจากมีการเชื่อมต่อทางอากาศเพียงเส้นทางเดียวคือจากฟิจิโดยมีเครื่องบินขนาด68ที่นั่งบินไปเพียง3ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนอกจากนี้ทั่วทั้งประเทศมีที่พักให้เลือกเพียง4แห่งซึ่งยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานสำหรับนักท่องเที่ยวอีกทั้งนักท่องเที่ยวมักตกใจกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงมากเนื่องจากต้องนำเข้าเกือบทั้งหมดการจะไปเที่ยวตามเกาะรอบนอกทำได้ยากเพราะไม่มีเรือเฟอร์รี่ประจำทางในลากูนนักท่องเที่ยวต้องหาเช่าเรือส่วนตัวและลุ้นกับสภาพอากาศเองทว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวและ Travel Vlogger ที่เริ่มหลั่งไหลมาเพื่อสัมผัสตูวาลูเพราะต้องการเห็นมันก่อนที่มันจะหายไปหลังข่าววิกฤตประเทศจมน้ำโด่งดังไปทั่วโลกข้อมูลจาก NASA ระบุว่า30ปีที่ผ่านมาระดับน้ำทะเลในตูวาลูสูงขึ้นเกือบ6นิ้วเฉลี่ยปีละ5มิลลิเมตรซึ่งเร็วกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง2เท่าคาดการว่าในปี 2050 ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกอย่างน้อย8นิ้วหรืออาจถึง1เมตรส่งผลให้พื้นที่ครึ่งหนึ่งของเมืองหลวงฟูนาฟูตีถูกน้ำท่วมขังและภายในสิ้นศตวรรษนี้พื้นที่กว่า 90% ของประเทศอาจจมอยู่ใต้น้ำปัญหานี้ยิ่งรุนแรงขึ้นจากสภาวะแผ่นดินทรุดร่วมกับอุณหภูมิที่พุ่งสูงจนเกิดไซโคลนรุนแรงบ่อยครั้งดังเช่นไซโคลนแพมในปี 2015 ที่สร้างความเสียหายถึง$10 ล้านและกระทบประชากรกว่าครึ่งประเทศทฤษฎีเดิมมักมองว่าเกาะปะการังเป็นโครงสร้างอยู่นิ่งที่จะจมลงทันทีเมื่อน้ำทะเลสูงขึ้นแต่ความจริงอาจซับซ้อนกว่านั้นพอล เคนส์นักธรณีสันฐานวิทยาชายฝั่งพบว่าเกาะเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่หรือปรับรูปทรงได้จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศย้อนไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่2พบว่าในรอบ40ปีที่ผ่านมาพื้นที่รวมของตูวาลูเพิ่มขึ้นประมาณ 2.9% หรือราว 80.7 เฮกตาร์โดยเกาะเล็กๆถึง73ถึง101แห่งมีพื้นที่ดินงอกเพิ่มขึ้นกลไกสำคัญคือแนวปะการังยังคงผลิตตะกอนอย่างต่อเนื่องซึ่งคลื่นจะพัดพาเศษปะการังมาทับถมบนเกาะจนเกิดแผ่นดินใหม่ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเกาะฟูอาลิเฟเกที่ฝั่งลากูนถูกกัดเซาะจนดินหายไป
แต่ในเวลาเดียวกันฝั่งทะเลกลับมีแผ่นดินงอกใหม่ในปริมาณใกล้เคียงกันปรากฏการณ์นี้ทำให้เกาะดูเหมือนกำลังเคลื่อนตัวหรือเปลี่ยนตำแหน่งไปตามทิศทางของคลื่นและตะกอนแทนที่จะถูกน้ำท่วมมิดไปทั้งเกาะอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าพื้นที่ดินที่เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าตูวาลูจะปลอดภัยแม้จะมีแผ่นดินงอกใหม่แต่ระดับความสูงของเกาะนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นตามระดับน้ำทะเลที่พุ่งสูงปัญหาที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่เรื่องพื้นดินที่เหลืออยู่แต่อยู่ที่ความสามารถในการอยู่อาศัยของมนุษย์เพราะน้ำเค็มยังคงรุกรานแหล่งน้ำจืดและการเกษตรอย่างหนักผสมลงด้วยสภาวะความร้อนที่รุนแรงจนการดำรงชีวิตแบบเดิมแทบจะเป็นไปไม่ได้รัฐบาลตูวาลูยืนยันว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่เผชิญคือผลพวงจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศอุตสาหกรรมซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อการมีอยู่ของชาติโดยตรงในปี 2002 ตูวาลูจึงดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลโลกเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบจากประเทศมหาอำนาจต่อผลกระทบที่เกิดกับรัฐเกาะขนาดเล็กต่อมาในปี 2023 ตูวาลูได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยืนยันว่าสถานะความเป็นรัฐจะยังคงอยู่ตลอดไปแม้สูญเสียดินแดนทางกายภาพนำไปสู่การเป็นประเทศดิจิทัลแห่งแรกของโลกผ่านการจำลองเกาะประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไว้ในโลกเสมือนเพื่อรักษาเอกลักษณ์สิทธิในการทำประมงและอำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้รัฐบาลยังคงปฏิบัติหน้าที่และรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้แม้ประชากรต้องอพยพหรือสูญเสียแผ่นดินทั้งหมดซึ่งแนวคิดนี้ได้รับการยอมรับจากพันธมิตรหลายชาติรวมถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ไซมอนโคฟอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศได้กล่าวสุนทรพจน์เตือนใจประชาคมโลกอย่างทรงพลังว่าหากทั่วโลกไร้พันธสัญญาในการแก้ปัญหาร่วมกันในท้ายที่สุดแผ่นดินของชาติอื่นๆก็อาจสูญหายและต้องลี้ภัยไปอยู่ในโลกออนไลน์เช่นเดียวกับตูวาลูแม้ภาพจำลองเกาะเสมือนจะสะท้อนความพยายามรักษาอธิปไตยแต่ชาวตูวาลูบางส่วนมองว่าประเทศดิจิทัลคือสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้และต้องการรักษาแผ่นดินจริงไว้รัฐบาลจึงเร่งโครงการถมที่ดินและเสริมชายฝั่งฟูนาฟูตีเพื่อรับมือน้ำท่วมในปี 2050 โดยได้รับทุน$11 ล้านสหรัฐจากสหประชาชาติพร้อมร่วมมือกับนาซาใช้ดาวเทียมสวอตตรวจวัดระดับน้ำทะเลและชายฝั่งอย่างละเอียดเพื่อวางแผนป้องกันแผ่นดินเกิดอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับคนในพื้นที่โครงการถมที่ดินเปรียบเสมือนการต่อสู้อย่างเหมาะสมต่อวิกฤตสภาพภูมิอากาศและมีความหวังในการรักษาแผ่นดินจริงไว้ขณะเดียวกันการอพยพทางสิ่งแวดล้อมได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการผ่านสนธิสัญญาสหภาพฟาเลพิลีระหว่างตูวาลูกับออสเตรเลียโดยมีผลบังคับใช้ 28 สิงหาคม ปี 2024 ซึ่งเป็นข้อตกลงเคลื่อนย้ายประชากรจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศฉบับแรกของโลกโดยออสเตรเลียมอบวีซ่าพำนักถาวร 280 ที่นั่งต่อปีด้วยวิธีการสุ่มจับฉลากซึ่งมียอดสมัครครั้งแรกสูงถึง 3,000 คนสะท้อนความต้องการย้ายถิ่นฐานที่รุนแรงผู้ได้รับสิทธิจะได้สิทธิเท่าเทียมพลเมืองออสเตรเลียทั้งในด้านสาธารณสุขการศึกษาที่อยู่อาศัยและการจ้างงานแต่ยังกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดได้อย่างไรก็ตามข้อตกลงนี้ต้องแลกด้วยอธิปไตยบางส่วนโดยออสเตรเลียมีสิทธิ์วีโต้ข้อตกลงความมั่นคงที่ตูวาลูทำกับประเทศอื่นเพื่อขานอำนาจกับมหาอำนาจอย่างจีนในภูมิภาคแปซิฟิกด้านนิวซีแลนด์มอบสิทธิพำนักถาวร 75 คนต่อปีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2019 หลังการเจรจาที่มีนานกว่า 20 ปีแม้การอพยพประชากรตูวาลูจะเริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการแต่ยังมีประเด็นที่น่ากังวลคือด้วยอัตราการรับคนเพียงปีละประมาณ 355 คนผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าอาจต้องใช้เวลามากกว่า 30 ปีกว่าประชากรทั้งหมดของตูวาลูจะอพยพออกไปได้หมดซึ่งอาจไม่ทันการหากเมืองหลวงจมน้ำในปี 2050 ตามที่คาดการไว้สื่อต่างชาติเรียกสิ่งนี้ว่าวีซ่าภูมิอากาศที่แฝงนัยยะทั้งด้านมนุษยธรรมและผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ในแปซิฟิกในวัฒนธรรมแปซิฟิกผืนดินไม่ใช่แค่ทรัพยากรแต่คือตัวตนของมนุษย์ที่ฝังศพบรรพบุรุษการอพยพคือการพรากจากรากเหง้าถือเป็นความสูญเสียทางจิตวิญญาณที่ไม่สามารถประเมินค่าเป็นเงินได้ดังนั้นการย้ายจากชายฝั่งขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้เปลี่ยนแค่ที่อยู่แต่พวกเขาเกรงว่าจะลืมบทบาทดั้งเดิมของตนเองและการต้องไปเรียนรู้วิธีการเกษตรในที่ดินใหม่ถือเป็นความเครียดอย่างรุนแรงเพราะมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรมของทั้งตระกูลการสูญเสียพื้นที่เล็กๆเหล่านี้ส่งผลให้ความต่อเนื่องของจารีตประเพณีของแต่ละตระกูลขาดช่วงลง
ในหมู่บ้านวูนิซาวีซาวีของประเทศฟิจิ ซึ่งเป็นบ้านเกิดบรรพบุรุษของผู้นำระดับสูงชาวบ้านแสดงความเข้มแข็งโดยการปฏิเสธการย้ายถิ่นฐานตามคำแนะนำของรัฐบาลพวกเขายืนหยัดที่จะอยู่เพื่อปกป้องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษการตัดสินใจนี้สะท้อนว่าสำหรับชาวเกาะบางกลุ่มผืนดินที่มีความหมายทางจิตวิญญาณคือที่มาของความผาสุกและความโชคดีหากละทิ้งไปชีวิตก็จะหมดความหมายในส่วนของตูวาลูมีความพยายามอย่างยิ่งในการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมและพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โดยได้ยื่นคำขอรับรองมรดกโลกจากยูเนสโกสำหรับทั้งประเทศทั้งในรูปแบบที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เช่นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณวัตถุภาษาเรื่องเล่าและตำนานซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกเพื่อช่วยให้ตูวาลูนั้นสามารถรักษาอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ไว้ได้แม้ในกรณีที่แผ่นดินอาจต้องจมลงสู่ท้องทะเลในอนาคต